เสนอวิธีการเช็คสวิตช์แล้วก็โอเวอร์ฮอลปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องไปครับโดยที่มีน้องสามีเป็นคนรับผิดชอบดูแลเครื่องไฟข้างครับปั๊มน้ำมันเครื่องไฟของเราโมเดลอะไรครับยันหน้าเป็น18 AL ยันมา6 N 18 AL โดยในในโน้ตบุ๊กปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเราจะเช็คอินเฟคชั่นอยู่ที่ 45,000 ชั่วโมงนะครับถ้าเราเปิดมาเช็คในสภาพของทันเทียบบาเรลมัน10 ล้อมากเราก็จะมีสแปร์ตรงไหนเปลี่ยนนะครับถ้ามันยังสภาพมันยังดีอยู่เราก็จะไม่เปลี่ยนนะครับเราจะมาดูขั้นตอนว่าการใส่เราจะใส่ยังไงให้มันถูกต้องตรงตามมาร์กไงให้น้องสามีเป็นคนอธิบายให้ผมชิ้นส่วนหลักๆที่จะต้องเน้นมาได้เลยนะก็จะมีถัง3 ชิ้นนี้นะครับซึ่งถังชิ้นนี้จะมีมาร์กติดอยู่ที่ตัวนะครับนี่ครับเราต้องใส่มาร์กให้มันตรงกันนะตัวนี้ครับตัวนี้แบคทีเนียมตัวนี้คือตัวแรกครับซึ่งตัวนี้มาร์กตัวนี้จะต้องตรงกับตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้จะตรงกับตัวนี้ครับนี่ครับถ้าเกิดเราใส่ประกอบแล้วมาร์กไม่ตรงจะทำให้เกิดปัญหาได้ครับในขณะที่นำไปใช้งานครับงานของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเต็มร้อยนะครับและที่สำคัญก็คืออาจจะทำให้ชิ้นส่วนเสียหายได้ดังนั้นการทำงานของเอนจิเนียร์ทุกครั้งนะครับเราจะอ้างอิงตามเมนูบุ๊กตลอดเพื่อทำให้เกิดความถูกต้องและปลอดภัยและรวดเร็วในการทำงานของพวกเรานะครับขั้นตอนต่อไปเราจะให้น้องสามีสาธิตวิธีการประกอบปั๊มนะครับเรามาดูกันครับประกอบในขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่โคลิงก่อนครับตอนนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนทั้งเยื่อไบเรียลไปเลยนะครับเปลี่ยนตัวนี้ไปเลยเพราะตัวนี้มันเท็กเจอร์ทำเท็กเจอร์ไม่ได้เราต้องเอาเนื้อออกมาต้องแงะโอลิงเก่าครับอยู่ข้างในครับเราแงะโอลิงออกเพื่อเราจะเปลี่ยนโอลิงนะครับพักไปก่อนนะครับเราก็จะประกอบบาเรลตัวนี้เข้ากับบอดี้ของปั๊มนะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมโอลิงนะครับแล้วก็จะมีมาร์กตรงไหนมาร์กตัวนี้นะครับตรงมาร์กกับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นน็อตมาร์กครับระหว่างตัวบาเรลกับบอดี้ของปั๊มน็อตมาร์กก็จะใส่ให้แน่นตึงมือพอดีตรงที่มันไม่ได้ยึดอะไร
เรามาทำการสาธิตกันที่ห้องคอนโทรลนะครับเนื่องด้วยเวิร์กช็อปเราเสียงดังมากครับไม่ได้ยินเสียงประกอบการภาคอธิบายเป็นอุปสรรคเราก็เลยย้ายมาประกอบกันที่ห้องคอนโทรลครับตอนนี้ก็คือเสร็จวิธีการขั้นตอนการประกอบทั้งเยอะกับตัวปั๊มบอดี้แล้วครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบในส่วนของ delivery valve ส่วนนี้ละเอียดมากครับเราต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษโอลิงใหม่ยังเก่าครับระหว่าง บอดี้ของ delivery valve แล้วก็ตัวบาเรลมันก็จะมีมาร์กตัวสองตัวนี้ใส่ตรงนะครับแล้วก็ล็อกน็อตเสร็จขั้นตอนของตัวบนนับซีรีส์วาล์วแล้วก็คันเยอร์เราก็จะพลิกปั๊มนะครับปั๊มแล้วก็ใส่แหลกเข้าไปก่อนก็คือชิ้นส่วนนี้ที่เราต้องการที่เราต้องใส่ให้มันตรงมาร์กนะครับนี่ครับคือเราต้องใส่แหลกเข้าไปก่อนครับไปเข้าไปแล้วนี่ครับก็คือนี่แหละตัวนี้เราก็จะใส่ให้มันตรงแหลกข้างล่างนะครับมองไม่เห็นมองเห็นไหมครับเสร็จแล้วครับดูข้างในว่าจะตรงกันพอดีนะครับตรงมาร์กพอดีครับเดินไปอยู่ท้ายหลังลูกคออะไรท้ายหลัง ไหน คออะไร
ก็จะใส่ วิ่งออกท้ายหลัง ชุด อยู่คนละ สปริง ค คน รับ ละช่องมันวิ่งออกอ่ะยืนโหลดเต็มมันวิ่งออกไป ครับ อยู่ช่องนู้นนะครับจะโหลดเต็มช่องอันนี้เข้ามาอันนี้มันหักไปนะครับแล้วก็หักออกไปโดยที่อะไรนะที่ออกมาตรงนั้น ส่วนคอนเยอร์บาเรลก็ต้องให้มันตรงกับล่างเลยครับตรงกันนะครับอยู่ตรงฝั่งนี้ไม้อยู่ฝั่งนี้เมื่อกี้เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันลูกออยล์หล่อลื่นนิดนึงครับตอนนี้ขั้นตอนนี้ปุ๊บลงไปครับขั้นตอนสุดท้ายเราแค่ใส่ไฟลิ่งแคปสปริงแคปลงไปแล้วก็ล็อกตัวนี้ด้วยสปริงเวลาให้เหรอ